เขาได้เดทกับฝอแมกกาซีนเห็นว่าพี่มีร้านแล้วร้านของพี่อ่ะมีเงินอย่างเดียวเข้าไม่ได้ต้องมีบุญด้วยทำไมต้องมีบุญถึงเข้าร้านพี่ได้เห็นว่าเป็นเจ้าหญิงพูดคุยกับสัตว์ได้อะไรอีกคุณโยWelcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับพี่โยค่ะงั้นเอาอย่างนี้เราเอาเรื่องให้สำคัญที่สุดก่อนพี่โยเพราะว่าด้วยความที่หลายๆคนเห็นพี่โยเขาป๊อปปูล่ามากแต่คนคิดว่าพี่ขี้เมาเพราะฉะนั้นวันนี้หนูจะให้พี่ชี้แจงตรงนี้เลยใน I Can Teach ว่าพี่ไม่ได้เป็นขี้เมาพี่พูดไปเลยไม่ได้กินเยอะเยอะสวยมักนกตลกมักได้พี่คือคนที่ตลกมักได้แมนยูบอกจริงไหมมันก็ไม่ได้ทุกแมตช์แต่มันก็ได้เย้เทคนิคยังไงเทคนิคจีพูแค่อยากรู้กูเป็นนกในรังต้องมีคนมาป้อนไม่มีใครเคยเปรียบเทียบให้ดูเลยว่ะนกในรังมันเป็นยังไงพี่ส่วนใหญ่อยู่ๆมันก็จะมีเซนส์เองว่าแบบหรือว่าเขาชอบเราวะแล้วเขาก็เปิดเกมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะเป็นแบบได้ครบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบชอบจังอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าเป็นคนชาติไหนก่อนที่เข้ามาหามันไปเจอกันได้ยังไงก่อนไปเจอที่ไหนส่วนใหญ่จะยุโรปไปเจอที่ไหนก่อนที่ร้านแล้วพอมันมาก็มาเป็นลูกค้าอะไรเงี้ยแล้วเราก็บ้าๆบอๆเต้นเลยก็ไม่รู้ว่าแบบเต้นด้วยเหรอไม่รู้นะร้านค้ามันมีการเต้นโชว์ด้วยเหรอเกือบขึ้นพัดลมและตอนนั้นก็เอล22ใช่ไหมล่ะมันก็ถือว่าตัวเองเป็นคนเอลแบบว่าเอลหวานไหมอะไรก็หลวมไปหมดอะไรหลวมไปหมดคือเขาไม่ได้หมายถึงกีนะคะเขาหมายถึงกางเกงที่ใส่คือทุกอย่างเขาแบบเอลตรงนั้นเยี่ยวไม่ออกเลยตรงนั้นเยี่ยวไม่ออกเลยก็คือเข้ามาจนแบบมันนั่งเฝ้าแล้วมันก็บอกยูรู้ไหมที่ไม่ไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆตามจีบตามภาษาอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยเฮียคนนั้นเมานั่งอยู่ปุ๊บวันนั้นเมาเลยเรื่องราวทำไมชอบดิ้งกับแอลกอฮอล์มาอยู่เกี่ยววะนั่งหน้าบาร์อยู่กำลังเปิดเพลงแล้วปุ๊บเฮียนี่เขามาปุ๊บอะไรเงี้ยอยู่กูมีภาพมาว่าแบบวุ่นวายอะไรกับกูนักวะตบหน้าแม่งเขาช็อกแล้วไงต่อก็ขยับไปนั่งข้างๆแล้วกูก็นั่งฟังเพลงต่อแล้วมันยังนั่งอยู่เหรอนี่กับว่าเขาติดอะไรเราอ่ะมันคืออะไรอ่ะL22มันไม่มีคนอื่นในบาร์ที่ L22 เลยเหรอตอนนี้พี่พูดเองกับพี่เป็นคนเดียวในประเทศไทยที่ L22 อ่ะมึงเกิดมาคนเข้าไปทัก Hello ว่าโดนตบหน้าจะมีกี่ครั้งในชีวิตวันหนึ่งมาแบบมันมาอีกเหรอมาเป็นปีว่ารูปนี้แบบคุณไม่เคยเอารูปผู้ชายวาดรูปให้มันเป็นติดเป็นศิลปินอะไรเงี้ยก็วาดรูปให้เป็นอะไรเงี้ยทำไมรูปผมวาดให้คุณไม่เคยเอาติดใครเอารูปตัวเองติดในบาร์วะโอ้โหผู้ชายวาดรูปให้อ่ะมีซึ้งมากพูดแล้วมันพี่ทำไมหนูก็ยังคิดว่ามีใครเคยวาดรูปหนูไหมตอนที่จำไม่ได้น่าจะไม่เคยมีด้วยซ้ำก็จะยังไม่กล้าให้ก็ได้ทำไมพอสิริกันเลยว่าจะไม่กล้าให้เคยวาดรูปฉันคุณเอามาส่งให้หน่อยนะสมมติว่าตอนนั้นมีบาร์ใช่ไหมตอนนี้ก็มียังไม่ได้เจ๊งไปเห็นว่าพี่มีร้านแล้วร้านของพี่มีเงินอย่างเดียวเข้าไม่ได้ต้องมีบุญด้วยทำไมต้องมีบุญถึงเข้าร้านพี่ได้หมายถึงลูกค้าหรือกูที่มีบุญก็กลับไปว่าคนมันชอบคิดไปเองเหมือนจะมาปุ๊บไม่รู้เขาเปิดวันไหนมาลองมาสักวันหนึ่งก่อนแล้วไม่มีบอกเลยเหรอบอกทุกวันแต่เพจกูก็ไม่รู้ว่าใครไปทำให้เว้ยดวงมันจะเป็นงี้แม่งคงรีบสตูดิโอมีอาหารมีเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยปิดทุกวันตั้งแต่10 โมงถึงทะเลตกตัวเดียวชิบหายเลยและร้านอะไรปิดทุกวันหวังว่าเขาจะเห็นคลิปนี้นะใครเติมสระเอให้หน่อยเพราะตอนนี้พี่เขามีปัญหามากร้านปิดทุกวันแล้วหนูรู้อีกว่าพี่เคยคบผู้ชายไทยแค่คนเดียวเท่านั้นนอกนั้นเป็นฝรั่งหมดเลยเป็นสายฟอร์มหมดเลยทำไมเล่าก่อนทำไมผู้ชายไทยคนเดียวมันเจ็บมามากมันก็ไม่กลับไปแล้วไงคนนี้เป็นคนทำให้เราเจ็บไหมคนไทยคนนี้เอามันเป็นรักครั้งแรกคือเขาแบบว่าหลอกเราเชิงว่าเขาไม่มีคนอื่นหรือเปล่าหรือเป็นเชิงไหนอะมันก็เป็นเรื่องเงินแหละกูไม่เคยร้องขออะไรเงินอะไรมากมายแต่มีครั้งนึงแบบร้องขอเพราะว่าเหมือนแม่ไม่สบายอะไรเงี้ยกูเลยขอเงินในส่วนของกูมาเขาก็อารมณ์ไม่ดีใส่อะไรอย่างเงี้ยกูบอกเฮ้ยนี่มันจำเป็นมากเว้ยเรื่องแม่กูนะเขาแม่งแบบยังอิกนอกูก็เลยเฟดตัวไม่เฟดเขาเฟดกูออกเองมันไม่ได้เห็นความลำบากของตัวเองนะเว้ยแต่มันเห็นแบบใช่เหรอวะกูเคยรักคนนี้เหรอวะตัดเลยโทรบอกลูกค้ายื่นงานมาให้ก้อนหนึ่งแล้วแบบตัดเลยแล้วก็โทรหาพี่ที่อเมริกาว่าแบบเดี๋ยวไปอยู่ด้วยดีกว่าพี่เขาก็เวลคัมแล้วโทรนัดเพื่อนนะตัดสินใจเด็ดขาดแล้วมันก็บอกเนี่ยกูมีร้านตรงเนี้ย
มันก็เลยให้กูจนร้านทุกวันเนี่ยได้พวกเด็กได้พวกไอ้บ๊อบมาร้านมันก็ผ่านน้ำท่วมผ่านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผ่านอะไรมาเยอะเคยแบบร้านแม่งมีตังค์แบบ3-4 เดือนนะเว้ยไอ้บ๊อบไอ้เพชรอะไรพวกเนี้ยเจ๊ไม่เป็นไรอย่างรุ่นพี่รุ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยโต๊ะไม่มีหาอะไรไม่มีหอบกระจกหอบโต๊ะหอบเก้าอี้มานั่งหอบเองที่มันแบบในความรู้สึกเรามันจุดเดียวแต่ไอคนที่แม่งแบบดีกับเราเวอร์อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบเดี๋ยวทำร้านให้มันค่อยๆไปเรื่อยๆดีกว่าให้เด็กอะไรเงี้ยมันก็เลื่อยเปื่อยมันเนี่ยแล้วหลังจากนั้นฝอมายังไงก็จากผู้ชายคนนี้อีกที่แบบว่าเขาดันไปกับผู้หญิงที่เราเข้าใจว่าผู้หญิงคนเนี้ยเลวมีแต่ผู้ชายเข้ามากินเหล้าทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยกูทำทุกอย่างเหมือนกันกินเหล้าครั้งแรกก็คือครั้งแรกนี่แหละกูไปซูซี่พวกนั้นบอกโยมจะกินเหล้าหรือไม่วะที่ไหนที่ชั่วกูไปโอเคไปแล้วมันเป็นยังไงพวกเด็กศิลปะมันก็เดี๋ยวกูออกไปสูบบุหรี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมึงสั่งเลยมิกอะไรดีครับพี่อุ้ยมิกกูสั่งหมดเลยน้ำแดงน้ำเขียวสไปซ์โค้กอีพวกนั้นมาถึงโต๊ะเล่นอะไรเล่นอะไรกูไม่รู้ว่าเหล้ากินผสมคือยังไงลึกคือเบียร์ควรผสมกับเหล้าแล้วเหล้าคือมึงเข้าใจว่าซีโร่ในเรื่องที่เป็นแบบนี้เลยไม่รู้แม้กระทั่งแบบว่าถ้ามึงไปที่ผับบาร์เต้นๆไม่ควรสั่งปลานึ่งมะนาวโต๊ะมันใหญ่เลยไม่โต๊ะอื่นไปกินจะอิ่มเลยข้อไก่จะเล็กๆถั่วอะไรเงี้ยเซตหม้อไฟแล้วพอดื่มเหล้าพอเราดื่มเหล้าเป็นกูสั่งอาหารเป็นแล้วทำอะไรอีกเละเทะเลยชีวิตแบบสเปะสปะไปเลยแบบโอ้ยหลายปีเป็นหลายปีเลยที่แบบคุยเยอะอยู่นะพี่มันครั้งแรกแล้วมันแบบพอครั้งแรกมันตัดยากแต่พอตอนนี้พอเริ่มมาคบฝรั่งแม่งก็กลายเป็นตัดง่ายทำไมเขาถึงตัดง่ายกว่าคนนี้เราไม่ได้จริงจังเท่าเดิมแล้วก็ถ้ากูไม่ทุ่มเทเขาก็คงคิดว่าเสียเวลาเนี่ยมาถึงปุ๊บฉันมีเวลาอยู่ที่ไทยเดือนนึงนะโอ้กูต้องอุทิศเลยหลายคนที่จบกันแบบนี้ว่ากูต้องทำงานแต่มึงบอกว่าเนี่ยนานๆฉันมาไปนู่นไปนี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยกูเป็นมิสฮอลิเดย์เหรอไม่แล้วเห็นว่ามีฝรั่งที่เข้ามานะมีความหึงหวงด้วยอีแมทเนี่ยแฟนนั่นแหละมันเป็นคนขี้หวงอะไรกันคุยกับเพื่อนสนุกมันก็โกรธนะเพราะว่ามันดูเหมือนกับเฟรนลี่คนสมมติคุยกับเพื่อนปุ๊บนะมันจะต้องโยอันนี้เป็นอะไรจะต้องให้มันอะได้คุยกับอะไรเงี้ยไม่จอยจนเพื่อนๆบอกอีเป็นส้นตีนฮิมึงทำไมมันแต่ก็คือพอเขาไปแบบมัน7-8 ปีพวกมันก็รู้สันดานและก็คืออีวันที่ต่อยเนี่ยวันที่ต่อยเกิดอะไรขึ้นนางกันอีแฟนเก่าที่เป็นนายแบบเขามา22ก็บอกว่า22ที่ไหนยังไงมันน่ะหล่อมันชื่ออีวินนี่มันหล่ออะไรเงี้ยมันก็บอกเนี่ยมันถ่ายแบบได้นะมันบอกลงแดชมึงก็หล่อจริงค่ะแต่อะไรขนาดนั้นคะอะไรมาจากไหนก็ไม่เชื่อสวิตแล้วไปเดินคิโนตอนนั้นสยามยังมีคิโนอยู่ปุ๊บที่มันบอกมันไม่ได้เขาได้เดทกับฝอแมกกาซีนฉันเองค่ะแล้วทำไมไม่เดทนี้ต่อเพราะมันไม่อยู่ไทยบางทีบางหล่อจริงแล้วพอมันคุยมานานมันแบบเบื่อแล้วให้เขามาจะต่อยกันยังไงอันนี้คือพีคนะอันนี้คืออัลติเมทความสวยอีกระดับไม่เคยเล่าให้มันฟังว่าอีวินนี่คือเป็นแฟนมันมากับแฟนมันเจอนะแล้วแฟนมันรู้ไหมว่าพี่เคยเป็นแฟนเก่าไม่รู้มันเล่าหรือเปล่านางกินเหล้ากันอะไรอย่างเงี้ยนะปุ๊บอีแมทเขาก็มาอีวินนี่เขาพยายามดีตอนนั้นสมัยนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนฝรั่งกูใหม่คนแล้วนี่กูคุยเรื่องขับมอไซค์กันบอกเฮ้ยเจ้าขับมอไซค์มากเดี๋ยววันไหนเรานัดกันขับไปเหนือกันดีกว่าอะไรเงี้ยอีแมทเขาก็คุณนัดผู้ชายไปเที่ยวกันต่อหน้าผมเนี่ยนะแล้วผู้ชายคนเนี้ยที่นั่งตรงข้ามเนี่ยคุณเคยคบเขาใช่ไหมทำไมเขามองแปลกๆไม่ได้ถามต่อหน้าทุกคนแล้วเมียผู้หญิงคนนั้นก็อยู่หลอกแหลกกักกูก็บอกอีแมทเป็นไรแบบเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนกูที่จะชวนไปขับมอไซค์ก็บอกเฮ้ยมันไม่มีอะไรเขาอย่างต่อยไปเลยค่ะต่อยไปเลยค่ะเขาหนูทำมากคือเป็นสมบัติล้ำค่าที่เขารู้ว่าคือมันต้องเก็บไว้ดีๆแล้วเรายังไงพอเขาต่อยกันเราก็ว่าหยุดอย่างงี้กูบอกแมทกลับบ้านอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่เอาอะไรเงี้ยมันก็แบบตื่นขึ้นมามันบอกมันโมโหตัวเองมากเลยทำไมมันไม่โกรธผู้ชายคนนี้ละมันโกรธกูแทนทำให้กูต้องให้มันเป็นผู้ชายแบบนี้แม่งแก๊สไลดิ้งเลยสุดเพราะเธอทำให้ฉันเป็นคนแบบนี้ถ้ากูไม่ไปคุยเรื่องมอไซค์มันจะไม่โกรธงั้นแล้วผู้ชายคนนั้นก็จะไม่ตอบตกลงว่าไปหรอกสาเหตุคือกู Fun fact
Gaslighting เป็นรูปแบบหนึ่งของการควบคุมทางจิตใจในความสัมพันธ์ โดยผู้กระทำจะทำให้ผู้ถูกกระทำเข้าใจผิด รู้สึกไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในตนเอง หรือรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา คำว่า Gaslighting ที่มาจากภาพยนตร์เรื่อง Gaslight ในปี 1944 เป็นเรื่องราวของสามีที่ต้องการฮุบสมบัติของภรรยา และพยายามทำให้ภรรยาเข้าใจผิดว่าตัวเองเนี่ยเสียสติ โดยการแอบหรี่ไฟในตะเกียง เมื่อภรรยารู้สึกว่าไฟมืดลง และถามสามี เขาก็ตอบกลับว่าปกติดี จนภรรยาสับสนและคิดว่ามีเพียงตนเองเท่านั้นที่ผิดปกติ ไม่เราอยากรู้ว่าทำไมมันไม่ไปต่อพี่ กูยังไง มีจังหวะหนึ่งนางกลับไปอังกฤษใช่ไหมแล้วมันจะตรงช่วงกับวันเกิดกู มันไม่เคยที่จะพลาดวันเกิดไม่อะไรอย่างเงี้ยคืนนั้นก็เลยออกไปเที่ยวเข้าสาร เอ้า กับความ22 อันนั้นแหละ ฝรั่งก็เข้ามาอีกคุยแต่3-4 วันในนั้นที่คุยกันนั่นคุยไม่มีหาอะไรเลยก็ คุ เป็น ยกับคนอื่นอีกคนหนึ่ง คุยเป็นโทรศัพท์บอกว่าชอบคืนนั้นมากเลยที่เราอยู่ด้วยกัน หลังจากคุยกับพวกแม่งได้ 2-3 วันแล้วใช่อีแมทเขาก็ติดต่อมาบอกว่าเนี่ยไม่กลับแต่มันบินมามันจะเซอร์ไพรส์กูก็เลยส่งไปบอกอีนี่ว่าเราเลิกคุยกันเถอะฉันจะบอกให้ว่าฉันมีแฟนแล้วว่าฉันคุยกับฉันโมโหแฟนฉันอยู่เลยคือคุยเป็นแชทเลยนะเว้ยอะไรเงี้ยเหตุการณ์ก็ผ่านไปไอ้นั่นก็ไม่ติดต่อเหตุการณ์ก็ผ่านไป 2-3 ปีกูมีส่งเสื้อให้ลูกค้าสเปนและขี้เกียจพิมพ์เองให้อีแมทพิมพ์ให้ลูกค้าส่งให้ลูกค้าหน่อยอะไรเงี้ยมันก็พิมพ์เสร็จแล้วใช่กูบอกส่งไปเลยมันบอกส่งแล้วอะไรเงี้ยกูบอกมึงส่งจริงเปล่าให้ดูซิอีแมทก็เลยไปดูในข้อมูลที่มันเป็นแบบเมลเนี้ยเคยส่งหาใครบ้างอะขึ้นมาเฮียชื่อไอ้เฮียเควินขึ้นมาปุ๊บอีแมทรีบเอาซ่อนหน้าต่างกูแบบมันเห็นหรือไม่เห็นวะแล้วมันทำปกติจนกูรู้ว่าเนี่ยไม่ปกติส่งแล้วนี่ไงอะไรอย่างเงี้ยแต่มือแข็งแล้วดูมันแบบมึงเข้าใจคนมันโกรธอ่ะกูนอนมายืนปลายเตียงแล้วก็ร้องไห้กูอย่างนี้เลยลุกขึ้นไปแล้วแบบ มันต้องอธิบาย กูบอกกลับไปอ่านใหม่เห็นในข้อความไหมมันไม่ดูไหมคุณต้องอ่านในละเอียดคุณต้องอ่านที่ละเอียดผมไว้ใจคุณไม่ได้เหมือนเดิมแล้วกูร้องไห้แบบทำไงต้องไม่โยพอก่อนคุณกลับกูก็กลับมันไม่ติดต่อมา2 อาทิตย์2 อาทิตย์เลยเหรอ2 อาทิตย์พอ2 อาทิตย์กูก็โทรไปมันก็แล้วมันโทรมาบอกออกมาเจอที่ราชโยธินหน่อยกูออกมาเจอกูไม่มีอะไรพูดเลยว่ากูแต่ถ้ามึงจะเลิกกูก็เข้าใจเพราะก็คบกันมานานเพราะรู้ความรู้สึกมันแต่นั่นก็เป็นประสบการณ์ให้กูสุดๆเหมือนกันว่าแบบไม่ควรทำอย่างนั้นเลยต่อให้มันไม่มีเรื่องอะไรแต่แบบความเชื่อใจในกันและกันมันหมดไปแล้วมันกูก็รับบาปกรรมตรงนั้นก็คือเสียมันไปแต่ทุกวันนี้ก็แปลว่ามีคอนแทคกันอยู่มันตายแล้วสิโอ้ I'm sorry ฉันไม่เห็นพาร์ทนี้มีอุบัติเหตุแล้วก่อนตายนางมาหากูที่ร้านเว้ยจริงเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยนางมาหากูที่ร้านพอแล้วไม่เจอแล้วพออีกวันนึงที่มาเจอมันก็มาดึกๆแล้วมันก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ชอบเห็นกูแบบล่าเริงอะไรกับใครอะไรเงี้ยมันก็คิดว่าขนาดเลิกกันแล้วมันเป็นคือคิดว่านะเขาเป็นเขาเดี๋ยวผมกลับมาตอนที่ทุกอย่างคุณจัดร้านแล้วอะไรแล้วดีกว่าอย่างเงี้ยกูก็เลยบอกมันว่าร้านกูปิดเที่ยงคืนนะแม่งหันมาบอกกูว่าแบบคุณไม่เคยอยากใช้เวลากับผมเลยคุณไม่เคยอยากจะมีเวลาร่วมกับผมเลยโยแล้วมันก็เดินไปอันนั้นคือประโยคสุดท้ายหลังจากนั้นประมาณแบบ 2-3 เดือนมันก็มีอุบัติเหตุรถชนไอ้พวกนี้มันถามว่าอยากจะมีแฟนใหม่ไหมอะไรเงี้ยอันนี้มันรู้แต่ที่รู้ว่าแบบมาตรฐานมึงได้เท่านี้เปล่าล่ะเขาสร้างไว้สูงมากถ้าแบบมาตรฐานมึงได้เท่านี้ก็อยู่กับที่ดีๆสนุกมาแล้วจะไปอยู่แบบจะไปคบอะไรกับเพื่อแค่แบบให้มันคอมพีทชีวิตทำไมวะก็มันคอมพีทมาแล้วอะถ้ามันจะมาแล้วแบบดีกว่ามันต้องแบบเดี๋ยวแมทมันก็จัดสรรให้คุยอีนี่ก็ชอบจัดแจงเดี๋ยวเขาน่าจะมีพล็อตสนุกให้คือมันมีอะไรให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์นี้บ้างอะอย่าประชดกูเล่นแค่เรื่องนิดเดียวเองอะแต่ไม่รู้ไปทำร้ายจิตใจเขาแค่ไหนอะโอเคเอาคำถามเปลี่ยนมูดนิดนึงพี่โยเห็นว่าเป็นเจ้าหญิงพูดคุยกับสัตว์ได้อะไรอีกคุณโยก็มีแค่ตัวเดียวไอ้ล็อกคืออะไรไอ้ล็อกคือกระรอกกูก็ไม่เลี้ยงสัตว์จนเนี่ยพออกหักไอ้ปุ๊บบอกเจ๊ไปเดินเล่นดูสัตว์ไปอะไรคือไปเดินจตุจักรกันแล้วก็ไปเจอกระรอกตัวนี้ที่ตัวเล็กๆที่เสมือนหนูมันน่าจะเหมือนหนูน้ำมึงคลอดแล้วเปอร์เซ็นต์รอดยากมากคนขายเขาก็ถามว่าเคยเลี้ยงสัตว์มาก่อนหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งคลอดมันต้องดูแลนมต้องให้ใส่หยดสลิงอะไรอย่างเงี้ยครูบอกเอาตัวนี้แหละเป็นตายเท่ากูเลยมึงรอดกูรอดจริงนะหนูเป็นกระรอกตอนนั้นนะปวดชีวิตกูมากทำไมต้องกูเลี้ยงมันยังไงคืนแรกใช่ถ้ามึงเป็นมึงนอนกูสัตว์ก็สัตว์แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อกรงกูเอาหมอนมาแล้วก็เอามันวางในหมอนเนี้ยมันก็กระดิกแม่งก็ดิ้นอยู่ในหมอนแต่พอมาอยู่ที่อกมันนอนหลังจากนั้นมันก็นอนที่อกกูทุกคืนจนมันโตจะเข้าห้องน้ำประตูห้องน้ำจะมีแก๊ปให้แฝงรอดเงี้ยถ้ากูปิดประตูอีนี่ปั๊บ
ปั๊บวิ่งต้องเปิดแล้วเอาฝาชักโครกปิดไว้แล้วมันจะนั่งที่ฝาชักโครกกูอาบน้ำมันก็นั่งอยู่นั้นมีวันหนึ่งกลับบ้านไปเปิดประตูเฮ้ยทำไมไม่มีนี่วะล็อกอยู่ไหนไอ้นี่เลยการในฝาชักโครกกูลืมปิดฝามือในกล้ามเนื้อสุดท้ายแล้วไอ้ มาสาย5 นาที10 นาทีก็คือล่วงแล้วมันจะมีเหตุการณ์แล้วมันก็ยังอยู่ช่วงเฮ้ยเนี่ยฟังเพลงอะไรเศร้าๆพอกูอยู่ร้องไห้อีแล้วก็เขาจะทิ้งขว้างกูตลอดไปเดินม่านมั่งไปหาอะไรมั่งแต่พอทุกครั้งถ้ากูร้องไห้หรือเศร้ามาแล้วแต๊ดขึ้นมาอยู่ตรงคอตรงบ่า เขารู้ใจเลยเนี่ย อีล็อกนี่คือแบบเกินสัตว์ ให้ฝากผลงานเลยฝากร้านไหมร้านเราชื่อว่า สตูดิโอ อยู่ที่ถนนพระอาทิตย์ อยู่ที่ถนนพระอาทิตย์ เปิดตั้งแต่ 10 โม โม ง ง ถึงเที่ยงคืน ใช่ last order อาหาร4 ทุ่ม 4 ทุ่ม โอเคมาได้นะถ้าเกิดเต็มก็คือเต็มไม่เต็มก็คือไม่เต็มเข้ามาได้ ใช่ เจ้าของร้านมีความสเปเชียลถ้าเกิดคนอยากมาจ้างพี่โยทำงานติดต่อยังไงอะ ให้ผล เดี๋ยวเราแนะนำตรงนี้ไหมถ้าเกิดอยากติดต่อพี่ได้เงินนะนี่ได้เงินนะ อุ๊ยวันนี้ก็มาถึง อะไร ตรงนี้เลยนะคะติดจากทางนี้ร้านอยู่ทางนี้ขึ้นเลยคุณ อันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่โยมากเลยนะคะ ครับ วันนี้ที่ thank you มา จ้ะ ขอบคุณมากค่ะนี่ฟิลเหมือนอยู่กับเพื่อนกินเหล้าคุยกันเลยอะไม่ใช่ฟิลนั้นเลยจริงๆโอเคใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะฝากกดไลค์รัวๆนะคะแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะอะไรสนุกฝากแชร์แต่อย่าลืมให้เครดิตเราด้วยนะเพราะตอนนี้มันมีเว็บหลายเว็บมากที่เอาไปเราไปแชร์แล้วไม่ใช่เป็นตัวเราลงเอง แต่ไม่ทำอันนี้ไม่แฮปปี้เลยเพราะฉะนันใครเห็นนะช่วย เหรอ รีพอร์ตด้วย แล้วก็ฝากมาดูคลิปเราจริงๆออริจินอลตรงนี้นะคะโอเคขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สาวๆ เคยเป็นไหมคะ ตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับ ไม่สบายตัวสุดๆ เลยค่ะใช่อีกทางเลือกหนึ่งมาแนะนำนะคะ นี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะ เป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะ จะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะ แล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะ พอใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดค่ะ ข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยหน่วย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence กูเคยจับอีล็อกไปแต่งงานด้วยนะ พี่โยเฮ้ยอะไรอีกอะ ครูให้มันพาไปเสม็ดจัดทีมเลยมึงไอ้ล็อกมันต้องมีชีวิตแล้วมันจะมาใช้ชีวิตเหมือนกูไม่ได้สงสารกระรอกเอาอีกตัวหนึ่งไปเนี่ยอีล็อกจัดงานเวดดิ้งให้มัน ก็จะซื้ออีกตัวหนึ่ง ไป รู้ได้ไงตัวเมียก็หาตัวเมียมา หาโรงเรียนมาปุ๊บจากกรุงเทพไปเลยไปเสม็ดเปิดห้องอ๋อเมาเดินเหยียบตาย เจ้าสาวมันแหละ หนูไม่กล้าไปแต่ จริง หัวเราะอะ ขำก็จะแบบแต่ก็แบบทำไมงั้นวะ